ปาดคือขึ้นคักแท้ฝนสิตกเด้อนี่ฝนใหญ่เด้อนี่แดดปื้อๆมาเลยแหลมากเลยตัวนี้ก็4 โมงกว่าๆครับ4 โมงกว่า5 โมงประมาณนี้ฝนพายุตกลงมาหลายเนี่ยเพราะมีน้ำในวานปุ๋ยใส่เขาเอาเพิ่งทักดิโอ้ยทางพี่ก็แล้วทางพี่อะไรฮะเขียดกับห้องพวกเขียดจะหน้าอุ้ยฝนใหญ่ตัวนี้เหลื่อมดินมาละเหลื่อมดินเม็ดน้อยเป็นละอองไฟมาบรรยากาศได้ฟ้าก็ครึ้มฝนก็สิตกเขียดกับห้องแหลกยางคักเลย